ดีครับเพื่อนๆอยู่กับคุณจีฟอสนะครับวันนี้เราอยู่กับพวงมาลัยนะครับที่เพื่อนๆเคยดูแล้วแหละครับมันก็คือถ้ารู้จัก GeForce นะครับแน่นอนต้องรู้จัก JQ Work นะครับคือถ้า JQ Work เนี่ยในรถหลายๆรุ่นที่เพื่อนๆเคยเห็นกันเนี่ยมีมาเยอะแยะมากมายแล้วที่เราทำคลิปกันนะครับแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะเป็นเรียกว่า4กล่องที่อยู่ข้างหน้าผมตรงเนี้ยเป็นชุดที่แทบจะเป็นชุดแรกบนโลกสำหรับ GR Yaris นะครับที่บอกว่าเป็นชุดแรกบนโลกเพราะอะไรครับเพราะนี่คือตัวอย่างที่เราจะมาเทสกันบนรถผมเนี่ยเป็นคน develop ร่วมกับเขานะเราก็เป็นคนช่วยแบบเขาขอดีเทลในเรื่องของหัวปลั๊กในเรื่องของสายไฟสีสายไฟตำแหน่งไหนบ้างคือเราก็ลื้อทุกอย่างส่งไปให้ทางเขาก็เช็คนู่นเช็คนี่แล้วก็ประกอบขึ้นมาแล้วบอกยูเอาไปเทสเลยนี่แทบจะเป็นชุดแรกบนโลกมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างอันเนี้ยสำหรับ Yaris ที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะมี Paddle Shift ด้วยนะครับซึ่ง Paddle Shift เนี่ยก็จะเป็น Dual Paddle Shift นะครับสมมติข้างบนเราอยากให้เป็นไฟเลี้ยวเราก็แยกได้นะครับข้างล่างเอาเป็น Shift เวลา Shift Up Shift Down อะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกเล่นสำหรับตัว Dual Paddle Shift นะครับแล้วก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับอันนี้จะเป็นชุดสายไฟเนี่ยแหละครับที่เป็นหัวใจสำหรับรถรุ่นนั้นๆนะครับนี่ก็คือกล่องแคนบัสนี่มันก็จะมีนี่นะครับนี่ผมเพิ่งแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะCanBox for GR Yaris นะครับซึ่งเห็นหน้าตาแบบนี้มันแยกพวงมาลัยซ้ายแล้วก็พวงมาลัยขวานะเพราะว่าวิธีการเดินสายไฟรถมันมาไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยสายไฟทั้งหมดที่เวลา JQ Work ทำออกมาแล้วเพื่อนๆเราจะไม่มีการตัดต่อสายไฟนะมันจะเป็นชุดสายไฟที่โอ้โหเห็นแล้วก็ร้องเลยว่าจะต่อยังไงวะเนี่ยด้วยความที่1นะครับอันนี้เป็นชุดที่เป็นแทบจะเป็นเรียกว่าเป็นเดโมบนโลกนี้เลยเพราะฉะนั้น installation ไม่ต้องคิดจะหาไม่มีปลั๊กเพียบเลยแต่ทุกอย่างนะครับที่เป็น JQ Work ก็จะเป็น plug and play นะครับตามที่เพื่อนๆเคยดูคลิปกันสุดท้ายก็จะเป็นตัวหับนะครับซึ่งตัวหับเนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่นโพเดียมนะครับสวยป่ะสวยอะคือไม่ใช่มันอันเนี้ยไม่ใช่การสัมผัสครั้งแรกของผมแต่ผมแกะกล่องกี่ทีผมก็รู้สึกว่ามันก็สวยทุกทีเลยอะด้วยความที่แบบงานอลูมิเนียมครับเป็นลายที่เครื่อง CNC เดินใบมีดทิ้งไว้เป็นคลื่นเป็นร่องรอยอยู่บนตัวอลูมิเนียมดูดีมากเลยอะมันดูดีกว่าเจน1มากๆเลยนะอันนี้คือตัวโพเดียมนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ตัวโพเดียมก็จะมีตัวฟอร์มูล่านะฟอร์มูล่าก็จะเป็นหับพร้อมกับพวงมาลัยบิวอินอยู่ในตัวเดียวกันเลยก็คือหน้าตาเป็นฟอร์มูล่าวันนะครับเดี๋ยวเราไปหยิบมาให้ดูกันเราเอา Paddle Shift เนี่ยมาต่ออันนี้คือเป็นแมนนวลอยู่ถ้าเป็นออโต้ปุ๊บก็คือเราต่อตัวนี้เข้าไปนะครับต่อ Paddle Shift ตัวนี้เข้าไปมันเป็นแอดออนเสริมเข้าไปได้นะครับแต่ตัวหับตัวเนี้ยความเจ๋งของมันก็คือมันเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆจะขับ BMG Series จะขับ Supra A90 จะขับPorsche แล้วอยากได้พวงมาลัย JQ จริงๆตัวหับตัวเนี้ยตัว Racing หับตัวเนี้ยเหมือนกันนะส่วนที่มันแตกต่างคืออะไรรู้ป่ะครับนี่มันคือสมองข้างหลังมันนะครับตัวคอนเน็กชันตัวสายไฟที่มันเข้าไปต่อที่ตัวรถกับชุดสายไฟกับแคนบัสพวกนี้คือส่วนที่มันแตกต่างกันแต่การแสดงผลเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเหมือนมันจะรู้เองเลยว่าเนี่ยเสียบเข้าไปมันคือรถอะไรอยู่เพราะรถอะไรมันจะฟ้องด้วยตัวนี้ที่เราสวมต่อเข้าไปถูกป่ะครับพอมันรู้ปุ๊บมันก็จะแสดงผลเป็นเซตอัพของรถคันนั้นๆที่เราเคยตั้งไว้ซึ่งมันสามารถตั้งได้ทั้งหมด3โปรไฟล์นะเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยมีปุ่มแค่นี้ใช้ไม่พอหรอกตั้งไม่ได้หรอกไม่กดตรงนี้1ทีปุ๊บนั่นคือแปลว่าปุ่มทุกปุ่มเนี่ยกลายเป็นอีกเซตอัพขับบนถนนก็เซตอัพ1อยากจะกดทีนึงปุ๊บอันเนี้ยเราอยากจะเอาไปลงสนามก็จะเป็นปุ่มต่างๆที่เราแมปไว้ว่าเราอยากจะใช้ไปลงสนามอะไรอย่างเงี้ยคือได้ทั้งหมด3โปรไฟล์สนุกมากของดีมากและที่สำคัญเสียดายเนอะไม่มีของแบรนด์อื่นให้เพื่อนๆเทียบผมไม่มีของแล้วคือการควิกรีลิสของพวงมาลัยมีพี่ลูกค้าที่เป็นนักแข่งครับเขามาแล้วเขาได้ลองจับได้ลองสัมผัสดูเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้คือฟีลลิ่งนี่คือของสนามครับนี่คือของที่สามารถใช้บนสนามได้ที่เวลาคุณเข้าโค้งด้วยแรง G สูงที่พวงมาลัยมันดีดสู้มือเราแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่หลวมมันไม่คลอนมันต้องเฟิร์มแบบเนี้ยถึงจะเรียกว่าเป็นของที่คุณภาพได้กับการแข่งขันในสนามนะครับเฮ้ยทำไมเคยเห็นในเน็ตทำไมตรงกลางปุ่มแต่มันเป็นจอนี่มันคืออันนี้นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นจอขึ้นมาอยู่แทนตรงนี้ครับใส่แทนกันเข้าไปแล้วบีบแต่ตรงไหนล่ะบีบแต่เราก็ไปเซตปุ่มอื่นนะครับแล้วก็ไปใช้ปุ่มอื่นก็ได้ให้เป็นแต่นะครับส่วนอันเนี้ยมันก็จะเป็นการแสดงผลนะครับความเร็วเวลาที่เราขับนะครับขึ้นเป็นกิโลเมตรก็ได้หรือเป็นไมล์ก็ได้นะครับหรือจะเอาไว้สำหรับช็อตคัทนะครับเวลาที่เราขับอยู่แล้วเราอยากจะกดเข้าไปเซตติ้งแล้วอยากเป็นแบบปุ่ม
ว่าอยากให้ปุ่มไหนเป็นอะไรอยากให้ปุ่มไหนสีอะไรอยากให้ชิฟต์ไลท์กลายเป็นสีอะไรเราทำได้โดยที่เราไม่ต้องถอดพวงมาลัยไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เราแค่นั่งอยู่แล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้เข้าไปคอนโทรลแล้วก็เลือกสามารถเซตติ้งได้แบบง่ายมากเลยคือไม่จำเป็นต้องมีคอมก็ได้ครับแค่เรามีจอตัวนี้หนึ่งตัวคือสามารถเซตติ้งปุ่มทุกอย่างเนี่ยได้หมดเลย JQ Work นะครับพวกถ้วยคอพวกนี้คือ 7075 นะครับไม่ใช่เกียร์6นะคือแข็งสวยงานดีมากไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าอุ้ยสวยจังเลยเราไปใส่รถกันดีกว่านะครับคันนี้ผมอาจจะใช้เวลางมนิดนึงนะครับเราไปติดตั้งกันบน GR Yaris กันดีกว่าครับว่าเราจะดึงฟังก์ชันอะไรขึ้นมาบนพวงมาลัยได้บ้างมาค่อยๆงัดเอาปลั๊กเดิมออกกันนะครับก็จะมีสายไฟเยอะแยะมากมายซึ่งเราก็จะไม่งัดเหมือนเดิมนะฮะผมก็จะค่อยๆเขี่ยออกออกแล้วเรียบร้อยโตโยต้ามีร่องหรือเปล่าไม่แน่ใจมีขีดอยู่ว่านี่คือตรงกลางขอปากกาหน่อยครับพวงมาลัยตรงลากก่อนพวงมาลัยเดิมฝากเก็บให้หน่อยนะครับก็จะเป็นสายไฟที่ต่อจากบริเวณคอทั้งหมดนะครับก็จะเอาสัญญาณของก้านไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับก้านที่ปัดน้ำฝนออกมารวมกันตรงนี้นะครับแล้วปลายสายก็จะเข้าอีก1เส้นอันนี้เข้าแคนบัสอันนี้ไปต่ออีก2ปุ่มซึ่งไม่มีแมนนวลอะไรให้กูเลยนะครับมางงกันต่อนะผมลื้อไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้แล้วมันคืออะไรลื้อแบบไม่มีคู่มือแม่งคือลื้อไปรุ่นไปนี่นะครับแล้วก็จะมีปลั๊กทั้งหมดที่อยู่บริเวณปุ่มจริงๆด้วยครับเนี่ยมันจะมีปลั๊ก2ปลั๊กนะครับสีดำตัวหนึ่งสีฟ้าตัวหนึ่งซึ่งอันนี้มันจะเป็นปลั๊กของเวลาที่เราคอนโทรลตัวโหมดนะครับกับตัวGR4 แปลว่าเราจะดึงช็อตคัทอันนี้ขึ้นไปแต่นี้ที่เราต้องรื้อหมดเลยเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องเอาคอนโซลกลางตรงนี้ออกนะเพื่อที่จะขยับเรือนใหม่แล้วเอาไปปลั๊กอีก1ตัวซึ่งผมคิดว่ามันต้องอยู่ที่เรือนใหม่นะรื้อก่อนมันอาจจะรื้อฟรีก็ได้นะครับไม่แน่ใจลองก่อนรื้อจริงนี่น่าจะรื้อเหมือนเปลี่ยนเครื่องเสียงนะต้องเช็คน็อตอันนี้ตัวยาวนะครับเมื่อกี้บริเวณคอนโซลที่เหลือเมื่อกี้ตัวสั้นอันนี้ตัวยาวเท่ากันปึ๊บเราน่าจะเจอปลั๊ก1ตัวเป็นการคาดเดาล้วนๆช้าไม่เหมือนว่ะอ๋อนี่ไงน่าจะต้องเป็นอันนี้นะขอผ้าผืนหนึ่งมาคุมหน้าจอหน่อยครับอันนี้ก็ได้ครับกลัวเป็นรอยโอเคต่อไปมันคือหมดนี่เลยนะครับสายไฟ4เส้นมันเอาไฟ12โวลต์นะครับมาเลี้ยงระบบมันจากตัวที่จุดบุหรี่นะครับเอาปุ่มปิด traction ขึ้นมานะครับเอาปุ่มโหมดตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เอา GR4 ขึ้นมาทุกอย่างถูกพ่วงขึ้นมาหมดเลยด้วยการทำเป็นปลั๊กแบบต่อขึ้นมานะครับตัวผู้ตัวเมียใหม่แล้วก็วิ่งเข้าไปที่กล่องวิ่งเข้าไปที่ตัวคอนโทรลตรงกลางแล้วก็ต่อแคนบัสเข้าหากันคนคิดมันเก่งเนาะหน่อยเก็บรวบให้มันเป็นเส้นเดียวนะครับก่อนเราจะประกอบพวกนี้ลงไปอีกเส้นหนึ่งที่เขามาเอาสัญญาณไปที่หาตั้งนานว่าคืออะไรนะมันก็คือ water spray นะครับที่เราสามารถกดปุ่มบนพวงมาลัยแล้วก็ฉีดสเปรย์ฉีดน้ำใส่อินเตอร์คูลเลอร์กลายเป็นช็อตคัทมาอยู่บนพวงมาลัยนะครับสำหรับรถที่เป็น RZ High Performance ที่มีฟังก์ชันนี้นะครับสำหรับรถที่ไม่มีฟังก์ชันนี้ก็ไม่มีนะครับน่าจะต่อไม่ได้นะครับนี่คือเขาก็ทำมาให้เต็มแบบสำหรับรถที่เป็นออปชั่น full option มีมาตัวนี้ water spray นะครับเป็นอันครบนะครับก็จะเหลือเส้นสุดท้ายก็คือบริเวณ cock spring นะครับที่เราจะต้องต่ออันนี้ขึ้นมาโอเคไล่ประกอบก่อนครับอย่างเยอะนี่แล้วสัญญาณทั้งหมดนะครับที่เราเดินกันเนี่ยก็คือจะถูกเข้าไป connect ที่ตัวกล่องนี้เนาะเป็นตัว
รวมสัญญาณทั้งหมดมาไปขึ้นที่พวงมาลัยนี่เราใส่ให้มันตรงมาร์กเดิมที่เราถอดนี่ตรงเส้นนี้ขึ้นมาโอเคเรียบร้อยตรงเป๊ะโอเคเนี่ยก็จะเป็นข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดเล็กๆเขาก็จะมีเครื่องมือมาให้นะครับที่เราสามารถแบบขันปอนได้โดยที่เราไม่ได้ต้องไปออกแรงให้ตัวพวงมาลัยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวคอมันคือเราปกติบางรุ่นก็จะมีแบบหักปุ๊บแล้วมันล็อกก็แก๊กถูกไหมครับแต่อันนี้คือเราก็จะมีตัวออกแรงช่วยต้านในขณะที่เราแบบอยากได้ทอร์กที่เราต้องการคือเขาก็คิดมาเยอะนะจริงๆมันก็คือเกิดจากการคิดเยอะแหละว่าทำยังไงให้งานมันออกมาดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลรวมขึ้นมาบนนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่บอร์ดของเขาก็คือคอก่อนที่จะเข้าที่ตัวหับเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นตัวที่เรามา connect เพิ่มนะครับสำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับคือเขาทำมาแบบดีอ่ะชอบมากเลยเวลาที่เราต่ออย่างเงี้ยคือสัมผัสที่เราสัมผัสได้ดีมากจริงนะระบบมันก็เชื่อมต่อกันเนี่ยแล้วก็ซ่อนรูน็อตทั้งหมดด้วยการทำเป็นฝาสไลด์นะครับแล้วก็มีลูกปืนเป็นตัวล็อกซึ่งเราก็แค่มาสไลด์ลงล็อกแล้วปุ๊บPedal Shift นะครับก็จะมีให้ก้านมาทั้งคาร์บอนกับอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครใส่อลูมิเนียมแน่ๆก็จะใส่เป็นคาร์บอนหมดนะครับซึ่งเราก็จะแยกกันว่าข้างบนเนี่ยเป็นอันเล็กข้างล่างเป็นอันใหญ่นะครับอันบนนี้เราอาจจะเอาไว้สกิดเพื่อเป็นไฟเลี้ยวนะครับส่วนข้างล่างเราก็เอาเป็นชิปอัพชิปดาวปกติแล้วดีไซน์เขาดีอ่ะมันไม่ได้ตัดกันทื่อๆมันตัดกันแบบมีเล่นเส้นสายนิดนึงของเดิมที่เป็นแตรเนี่ยเราก็จะถอดพวกนี้ออกเพื่อที่เราจะเปลี่ยนเป็นตัวจอนะครับผมว่ามันเท่ดีอะเวลาวิ่งแล้วมันกลายเป็นความเร็วขึ้นนี่เราเอานี้ออกของเดิมก็จะเป็นแค่แตรธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราเปลี่ยนเป็นจอปุ๊บนี่ข้างในก็จะกลายเป็นจากที่สัญญาณมันเป็นแค่แตรเนาะอันนี้มันก็จะกลายเป็นเนี่ยมีหน้าคอนแทคพวกนี้เพิ่มแล้วข้างในก็จะมีบอร์ดขึ้นมาเพื่อมาแสดงผลนะครับแล้วก็มันก็จะสามารถควบคุมปุ่มหรือการเซตอัพปุ่มก็จะเซตได้บนตัวพวงมาลัยด้วยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียบคอมพิวเตอร์นะครับเรามาเสียบคอมพิวเตอร์มาลองเซตอัพกันนะครับคอนเน็กปุ๊บช้ามาแล้วทำไมเขาตั้งมาให้เราเป็นสีเขียวแล้วนี่อันนี้เขาตั้งมาเป็น left turn signal นะครับถูกอันนี้มันขึ้นว่ารถอะไรเรามาดูฝั่งนี้ครับนี่ Toyota GR Yaris นะครับคือเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าโปรไฟล์ที่เขาเซตมานี่คือโปรไฟล์1ถูกไหมครับเราเซตได้ทั้งหมด3แบบ3โปรไฟล์แล้วก็ความสว่างของปุ่มตอนกลางวันกับตอนกลางคืนปรับได้ทั้งหมดนะครับส่วนตัวผมน้อยสุดเลยครับไม่งั้นแยงตาแล้วก็จะเป็นเนี่ยชิฟไลท์นะครับขึ้นได้หมดว่าอยากให้สว่างขนาดไหนชิฟไลท์ตอนกลางคืนสว่างเท่าไหร่จริงๆไม่ต้องสว่างมากผมว่ามันแสบตาเกินไปแล้วก็สีเนี่ยเราอยากได้เนี่ยสเตจ1สเตจ2สเตจ3แล้วก็ชิฟไลท์จังหวะที่กระพริบมันเลือกเป็นสีได้หมดเลยนะคือสเตจ1ผมว่าเอาเป็นถ้าเป็นเหลืองเราก็อาจจะกลายเป็นส้มแล้วสุดท้ายสเตจ3เนี่ยก็จะเป็นแดงแต่ตอนกระพริบเราอยากได้แบบเฮ้ยไม่อยากได้กระพริบแดงว่ะกระพริบฟ้าแล้วเดี๋ยวเราไปลองบนรถกันนะแต่เดี๋ยวเซตอย่างอื่นก่อน ตัวชุดหับนะครับมันก็จะแยกกับพวงมาลัยนะอันนี้พวงมาลัยเพื่อนๆแล้วแต่เลือกนะครับอันนี้เราเลือกเป็นสปาโก้นะครับผมว่ามันดูแลนลี่ดีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบอันนี้คือสามารถใส่ได้หมดแม้กระทั่งเพื่อนๆที่อยากได้พวงมาลัยแปลกๆแบบนาดี้อะไรเงี้ยคือมันก็จะมีอะแดปเตอร์อันนั้นต้องมีอะแดปเตอร์เพิ่มนะเพราะว่ารู PCD ของพวงมาลัยมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะมีอันนี้ผมเลือกเป็นสปาโก้แล้วกันผมว่าอันนี้เข้ามือดีนะครับFeeling Sparko คือความอ้วนความจับแล้วแบบ
หดีมากเลยอะไปใส่บนรถกันดีกว่าสวยไหมมันทำให้พวงมาลัยอื่นแม่งดูเป็นของเล่นไปเลยอันนี้มันดูแบบมันดูเลสซิ่งอะอันนี้คือพวงมาลัยที่ดูแบบดูใช้ในการแข่งขันได้ดูหน้าตาดีดูแมทเทียลดีดูไม่เป็นแบบดูไม่แฟนซีดูไม่ของเล่นอันนี้คือดูแบบไม่รู้นะส่วนตัวผมว่านี่คือสวยที่สุดของพวงมาลัยแล้วเราไปลองบนรถกันดีกว่านะครับนี่ก็คือพวงมาลัย Spargo จับคู่กับหับของ JQ Gen 2นะไปดูดีกว่าเป็นยังไงบ้างขับอยู่เราไม่ต้องเอื้อมไปกดแล้วเราก็จะกดแค่ครึ่งบนเนี่ยไฟเลี้ยวซ้ายกดข้างนี้ไฟเลี้ยวขวากดไฟสูงนี่ไฟสูงกระพริบนะครับก็กระพริบตามเรากดเลยอยากจะบีบแต่ตรงนี้เราเป็นจอแล้วใช่ไหมครับไม่มีแต่ผมก็ตั้งแต่เป็นอันนี้ได้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิดเสียงปิดเสียงนะครับเจ๋งกว่านั้นก็คือเราไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องละสายตาเป็นในการกดเป็นเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับเราแค่ผมตั้งไว้นะคร่าวๆดันขึ้นปุ๊บนี่กลายเป็นสปอร์ตเฮ้ยรถติดว่ะเข้าอีโก้ดีกว่าไม่ได้ซิ่งดันมาแค่นี้นะครับอันนี้คือการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงส่วนการซ้ายขวาเนี่ยเราอาจจะเอาเป็นการคอนโทรลในปุ่มของเดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนแป๊บนึงนะซ้ายขวาเนี่ยผมตั้งเป็นการคอนโทรลของ GR4 นะครับอันนี้อยู่ normal ใช่ไหมครับพักทีหนึ่งเนี่ยกลายเป็น gravel ถ้ากด push track ลงไปกดตรงกลางลงไปก็กลายเป็น push track นะครับแล้วก็สามารถตั้งได้พวกนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆสามารถเล่นเองได้นะมันไม่ได้ฟิกนะครับสำหรับใครแบบอยากลงแทร็กใช่ไหมครับเอาดันขับอยู่ปุ๊บซิ่งแล้วกดสปอร์ตอยากดิฟเล่นกดอีกข้างหนึ่งปุ๊บปิดทุกอย่างผมตั้งช็อตคัทของผมเองนะกลายเป็น Expert Mode ที่แบบปิดทุกคันช่วยเหลือดันอีกทีนึงปิดกับโหแม่งสุดยอดไม่ต้องละสายตาไม่ต้องเอามือไปกดคอนโซลกลางทุกอย่างคือรวมอยู่ในที่เดียวแล้วขับอยู่แบบบางวันรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลงสนามว่ะเราไม่ได้อยากขับพวงมาลัยนี้นะครับเราก็แค่เพราะว่าแล้วเราก็นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ก็เป็นตัวฟอร์มูล่านะครับใส่ปุ๊บใช้ได้ปั๊บไปต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มูล่าซีรีส์ซึ่งอันเนี้ยปุ่มถูกเซตอัพไว้บนซูผ้าแต่ไม่น่าเชื่อนะครับฟังก์ชันของ JQ Work เขาทำมาเลี้ยงไฟในปุ่มเนี่ยเขาจะเป็นการโวลเทจเนาะของไฟที่สัญญาณที่เข้าไปที่กล่องแคนบัสมันคือเป็นคำสั่งเดียวกันนะครับเนี่ยบีบแต่ซึ่งอันเนี้ยไปใส่บนซูผ้าก็บีบแต่นะครับเปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นเนี่ยกดเอาเปิดไฟสูงปิ๊บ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 ได้หมดนะครับปิดแท็กชั่นเนี่ย TRC off ขึ้นหมดใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับแต่นี้ผมตั้งเป็นนี่ดันขึ้นตรงนี้ปุ่มมันเพิ่มมานะครับดันขึ้นเป็นสปอร์ตเนี่ยลงมาแมนนวลขับรถผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเชื่อนะครับอันนี้พวงมาลัยเนี่ยขับสนุกสุดจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนพวงมาลัยปกติมันเหมือนเราเล่นเกมเนาะทัศนวิสัยทุกอย่างมันเคลียร์มากมันมองจอกลางก็ชัดไม่มีพวงมาลัยมาบังอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าอาจจะลำบากกับเพื่อนๆที่เวลาไม่ชินกับพวงมาลัยแบบนี้อาจจะกลับรถลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เวลาแบบสมมติเราลากขึ้นมาชิฟไลท์ทุกอย่างแบบเฮ้ยดูดีมากอะดูดีสุดๆเลยอะดูดิโอ้โคตรซิ่งพวงเดิมกลับบ้านไปเลยนะครับเนียนเปลี่ยนแพทเทิร์นได้แต่ from left to right นะครับได้หมดหรือจากซ้ายขวาขึ้นมาตรงกลางผมเอาจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะพอผมเลือกปุ๊บออกมาเปลี่ยนโหมดกลับมาก่อนโอเคทีนี้กลายเป็นตอนนี้ shift right นะครับเวลาเราลากปุ๊บนี่มันก็จากซ้ายไปขวาโคตรหล่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ JQ Work นะครับอันนี้ตัวนี้ที่อยู่บนรถผมเนี่ยทั้งหมดนี่คือเป็นโปรโตไทป์นะครับสายไฟทุกอย่างคือต้นแบบสำหรับ GR Yaris และ GR Corolla นะครับถ้าเพื่อนๆมีรถนะครับ GR Corolla GR Yaris ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าคลิปนี้ออกเนี่ยของจริงโปรดักชันน่าจะพร้อมแล้วนะครับไม่ได้มีแค่ GR Yaris GR Corolla นะครับก็จะมี BM นะครับตระกูล M Car นะครับหรือไม่ใช่ M Car ที่เป็นรถบ้านนะ F Series G Series ลามไปยันรถตระกูลพวก Porsche นะครับหรือ Honda ที่เป็นแบบตัว Type R นะครับ Civic Type R FK8 นะครับหรือ FL5 ก็จะมีพวกเนี้ยเล่นได้หมดเลยคือถ้าบ้านที่เพื่อนๆมีรถหลายคันผมแนะนำว่าอย่าซื้อซ้ำไม่ซื้อซ้ำในที่ของผมหมายถึง1คันเพื่อนๆซื้อนะซื้อเป็นโพเดียมซื้อเป็นขับสปอร์ตซื้อเป็นอะไรก็ได้อีก1คันซื้อเป็นฟอร์มูล่าแล้วเราได้ฟีลลิ่งเนี้ยทุกคันอะเนี่ยแล้วคือทำไมจะขับไม่ได้คนบอกกลับรถไม่ได้กลับได้ขับได้ปกติเลยแล้วเนี่ยมันคือดูหนังฟอร์มูล่าวันมานะไม่ต้องงี้ดิโอ้สนุก
สนุกมากนะครับแล้วเนี่ยงานติดตั้งผมรับรองเนี่ยผมรื้อคอนโซลทั้งหมดนี่เป็นงานที่ผมเพิ่งเคยทำคันแรกนะครับบอกเลยว่าไม่มีเขี้ยวหักแม้แต่ตัวเดียวเนียนกริปเลยครับเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง GeForce นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไว้นะครับเป็นนี่ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วมีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์แล้วคลิปหน้ากับ GR Yaris จะมีอะไรอีกพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ